วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ผ่านพบประสบเจอช้างโขลงพ่อสีดอเฝ้าถ้ำค้างคาวในป่าใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีเรื่องมีอยู่ว่าในวันนั้นเราได้นัดกันไว้จะไปเดินสำรวจดูถ้ำค้างคาวตอนนั้นเป็นเวลากลางวันถ้ำค้างคาวที่ว่านี้เราใช้เวลาตามหากันมาอยู่หลายปีเราก็วางแผนการเดินทางตามปกติเหมือนทุกครั้งที่ผ่านๆมาเริ่มออกเดินเท้าจากที่พักในช่วงเวลาประมาณ10 โมงเศษในระหว่างเส้นทางที่เดินลัดเลาะตามแนวเขาผ่านดงพงหนาก็เจอรอยช้างตลอดเส้นทางซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของป่าแถบนี้อยู่แล้วเราก็เดินไปต่อตามสันเขาที่มีความสูงประมาณ800 กว่าเมตรที่วัดความสูงได้จาก GPS เดินป่าเดินตามสันเขาบ้างลดลงไหล่เขาบ้างมุดลอดตามความยากง่ายของเส้นทางบางครั้งก็ผ่านป่าดิบที่มืดครึ้มแงนมองฟ้าแทบไม่เห็นบางครั้งก็ผ่านที่โล่งเตียนร้อนระอุจากเปลวแดดที่แผดเผาบ้างก็เดินผ่านดงกล้วยป่าที่ขึ้นสลับซับซ้อนกันแน่นหนาเป็นเส้นทางที่คลุกเคล้าหลากหลายอารมณ์เดินมาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงกว่าก็ถึงจุดที่เราจะต้องเดินลงไปยังร่องห้วยจะอยู่ระหว่างกลางของหุบเขาซึ่งเราจะต้องเดินดิ่งลึกลงไปให้ถึงจุดที่มีน้ำเพื่อจะตัดข้ามไปยังภูเขาอีกลูกหนึ่งซึ่งเป็นจุดหมายที่คาดการไว้ว่าจะมีถ้ำค้างคาวซุกซ่อนอยู่ยิ่งเดินใกล้ถึงแหล่งน้ำเท่าไหร่ต้นไม้ก็เริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบางต้นก็มีขนาดใหญ่ถึง10 คนโอบตั้งเด่นตระหง่านเหมือนยักษ์เฝ้าภูเขาก็ไม่ปานพร้อมสะกดสายตาแก่ผู้มาเยือนเสียงชะนีโหยหวนร้องเรียกหาคู่ฟังดูแล้วเยือกเย็นไปทั่วทั้งหุบเขาฝูงนกเงือกที่บินผ่านยอดไม้อันสูงชะลูดมีเสียงดังผึบผับที่เล็ดลอดผ่านความหนาของแมกไม้ลงมาให้ได้ยินไม่ต่างอะไรกับเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ดังกึกก้องอยู่ใจกลางไพรในขณะนั้นจนทำให้เราต้องตื่นตัวกันอยู่ตลอดเวลาเดินระวังหน้าระวังหลังอย่างไม่ประมาทอย่าลืมที่นี่คือป่าดิบจังหวัดกาญจนบุรีดงเสือและดงช้างเมื่อเดินมาถึงร่องห้วยที่เราได้เดินดิ่งลึกลงมาซึ่งไม่ต่างอะไรกับธรณีสูบให้ลงมาอยู่ในโลกคู่ขนานต้นไม้แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทั่วทั้งบริเวณทำให้ดูมืดครึ้มอยู่ตลอดเวลาทุกย่างก้าวต้องเดินอย่างระมัดระวังมีใบไม้มีพิษหลากหลายชนิดถ้าใครไปสัมผัสเข้าต้องเจ็บปวดทรมานตัวทากดูดเลือดที่ยืดตัวรอคอยเหยื่อห้อยไปมาอยู่ใต้ใบไม้กระโดดเกาะพวกเราตัวแล้วตัวเล่าเหมือนอสูรผู้กระหายรอสูบเลือดจากนักเดินทางอยู่ตลอดเวลาเสียงนกนานาชนิดร้องขับขานกันเสงแซ่ทั่วทั้งแนวไพรบางครั้งก็ทำให้อุ่นใจในครั้งคราวได้เหมือนกันเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนร่วมเดินทางการเดินทางตามหาถ้ำค้างคาวก็ล่วงเลยมาถึงยามบ่ายอ่อนๆเมื่อถึงภูเขาลูกหนึ่งเป็นภูเขาที่เราคาดการไว้ว่าจะต้องเจอถ้ำค้างคาวแน่นอนลักษณะของภูเขามีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมแน่นหนามีหน้าผาหินหลายแห่งเราแยกทางกันเดินเพื่อออกค้นหานัดกันไว้ว่าถ้าครบ1 ชั่วโมง
เราจะกลับมายังจุดที่เริ่มต้นคือตรงนี้ เมื่อตกลงกันเสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายเดินออกไปและหายไปพร้อมกับความเงียบของแนวป่าเมื่อเดินกันครบตามเวลาที่กำหนดทุกคนก็บ่ายหน้ากลับมาสู่ยังจุดเดิมต่างก็พากันสายหัววันนี้คงจะแห้วถ้ำค้างคาวที่ตามหานั้นหามีแววไม่พบเจอแต่ความว่างเปล่าและความเงียบผสมกับความตื่นเต้นของแนวไพรเวลาประมาณบ่าย3 โมงเราตกลงกันว่าจะบ่ายหน้ากลับทางเดิมคงจะมีแค่ทางเดียวที่จะเดินสะดวกที่สุดแต่การเดินกลับย้อนทางเดิมนั้นเราไม่ตื่นเต้นเหมือนตอนที่เดินมาแต่ก็ไม่ควรที่จะไม่ระวังตัวในระหว่างทางเดินก็ได้คุยกันตามประสาคนเดินไพรมีเรื่องเล่าต่างๆนานาชวนให้ขบขันยิ้มแย้มกันตลอดเส้นทางเสียงพูดคุยของคณะเราแทบจะกลบเสียงสัตว์ในป่าไปชั่วขณะแต่อึดใจนั้นเองจู่ๆคนเดินนำหน้าผู้นำทางก็ได้หยุดชะงักลงเหมือนถูกสาปให้กลายเป็นหินไปชั่วขณะไม่กี่วินาทีต่อมาก็ค่อยๆเดินถอยหลังกลับมาบอกเพื่อนร่วมทางว่าให้เดินถอยหลังกลับไปให้เบาที่สุดมีเจ้าสีดอช้างใหญ่ไม่มีงาเดินเยื้องย่างซุ่มกลิบอยู่ข้างหน้านี้เองห่างพวกเราแค่ไม่เกิน30 เมตรเมื่อถอยห่างออกมาพอสมควรแล้วทุกคนก็ได้พูดคุยกันว่าแสดงว่าช้างเพิ่งจะเดินมายังไม่นานเพราะเราเพิ่งจะเดินผ่านจุดนี้ไปคงจะมีไม่เกิน3 ตัวเพราะไม่มีเสียงมากไปกว่านั้นเอาละเราตัดสินใจเพื่อจะเดินอ้อมสัตว์กินพืชชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กว่ารถตู้รับส่งนักเรียนเมื่อเดินอ้อมมาได้ไม่เกิน10 นาทีทันใดนั้นเองป่าแถบนั้นก็แทบจะพลิกเข้าหากันเจ้าป่าเจ้าเขาได้โปรดเป็นพยานช้างป่าร่วม20 ตัวผุดเดินออกมาจากที่หลบซ่อนตัวพร้อมความตกใจเสียงร้องไม่ต่างอะไรกับรามสูรที่ขว้างขวานลงมาดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่าเสียงวิ่งชนกอไผ่ล้มระเนระนาดเหมือนเสียงรถแทรกเตอร์10 คันขับเรียงหน้ากระดานกันมาก็ไม่ปานพ่อแก้วแม่แก้วช่วยทีเถอะข้าได้สะบดคำนี้ออกมาอย่างไม่ทันตั้งใจทุกคนต่างก็วิ่งหาที่หลบกำบังตัวกันเจ้าละวันแต่ยังดีที่ไม่วิ่งตะเลิดเปิดเปิงไปคนละทิศคนละทางจนหลงป่าแต่โชคดีมากเราได้เปรียบมีชัยภูมิที่ดีเพราะเดินอยู่บนเนินส่วนช้างโขลงกลุ่มใหญ่อยู่ในหุบเยื้องลงไปด้านล่างเล็กน้อยไม่นานเหตุการณ์ก็เริ่มเบาบางลงเมื่อช้างเริ่มเดินร่นถอยหลังห่างออกไปช้างไม่ได้คิดจะห้ำหั่นเอาชีวิตเราแต่เป็นเพราะความตกใจถ้าเขาจะเอาชีวิตเราคงไม่รอดหลังจากเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นนั้นได้สงบลงตัวผมเองก็ได้พูดขึ้นแบบลอยๆว่าหวังว่าคืนนี้กลุ่มช้างโขลงคงจะไม่เดินขึ้นไปหาที่เราพักนะเพราะจุดตรงที่เจอช้างกับจุดที่เราจะพักแรมในค่ำคืนนี้ห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นตอนนี้เราตัดสินใจเดินอ้อมทางเก่าที่จะเดินมารอบแรกผู้นำทางกล่าวว่าทางเดินคงไม่เหมาะแล้วในขณะนี้เราไม่อาจทราบจำนวนของช้างได้ว่ามีจำนวนกี่ตัวที่นับได้ก็เกือบจะ20 ตัวแล้วเอาละถึงเวลาต้องเดินต่อการเดินต่อจากนี้เป็นการเดินที่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวระวังกันมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านักเพราะเพิ่งพบเจอกับโขลงสัตว์กินพืชชนิดหนึ่งที่มีลำตัวขนาดใหญ่ครึ่งชั่วโมงต่อมากลุ่มคณะก็เดินมาถึงจุดที่พักที่จะนอนในคืนนี้ซึ่งเป็นเพิงพักที่ทำไว้ชั่วคราวเมื่อมาถึงก็จัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมสัมภาระให้เข้าที่เข้าทางลักษณะของชัยภูมิที่จะพักจุดตรงกลางมีหนองน้ำขนาดใหญ่กว้างประมาณ2 งานรอบๆหนองน้ำก็จะเป็นป่าบอนสลับกับต้นเตยป่าที่ขึ้นหนาแน่นเต็มไปหมดจุดนี้จะเป็นคล้ายๆบ่อกักเก็บน้ำใจกลางไพรก็ว่าได้มีน้ำตลอดปีไม่เคยเหือดแห้ง
เราเลือกที่จะอยู่ห่างออกมาจากหนองน้ำใหญ่เยื้องขึ้นมาทางด้านบนที่เป็นตาน้ำสายเล็กๆห่างจากหนองน้ำประมาณเกือบ100 เมตรเมื่อทุกอย่างลงตัวสถานที่พร้อมก็ถึงเวลาต้องปรึกษาหารือกันถ้าโขลงช้างป่ามาในค่ำคืนนี้เราจะมีวิธีรับมือกับมันอย่างไรเราได้วางแผนกันอย่างชัดเจนต้องขึ้นที่สูงเท่านั้นด้านหลังที่เราพักมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งซึ่งมีกิ่งก้านที่มั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่จะรับน้ำหนักของพวกเราได้ทั้งหมด5 คนเมื่อตกลงกันอย่างชัดเจนถึงเวลาทุกคนจะต้องทำหน้าที่ออกไปหาฟืนเพื่อก่อไฟ3 คนส่วนอีก2 คนไปตัดไม้ไผ่ลำขนาดเขื่อง2 ลำนำมาพาดไว้กับต้นไม้ที่เป็นเป้าหมายสำหรับจะไต่ขึ้นในค่ำคืนนี้ลำที่1พาดกิ่งด้านบนลำที่2ให้พาดต่ำลงมาเล็กน้อยเพื่อใช้สำหรับไต่ขึ้นการเดินขึ้นก็จะเหมือนกับเราไต่เชือกขึ้นไปเหยียบลำด้านล่างแล้วใช้มือจับลำด้านบนจากนั้นก็ค่อยๆเดินขึ้นไปให้ถึงกิ่งด้านบนไม่นานนักตะวันก็เริ่มเลือนลับดับหายไปในที่สุดเหลือแต่เพียงความมืดและเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องกันเซ็งแซ่อยู่ในขณะนี้กับกองไฟ2 กองขนาดใหญ่ที่ก่อไว้เราเลือกนอนกันเป็นจุดๆข้างกองไฟกองที่1อยู่ตรงกลางกองที่2ก่อไว้ตรงทางเข้าที่ห่างจากกองที่1ไม่มากนักแน่ละใครจะไปหลับได้สนิทใจอากาศก็หนาวเหน็บจับขั้วหัวใจเสียงนกฮูกร้องวังเวงชวนขนลุกหน้าใจหายลมก็พัดเอื่อยยอดไม้ก็ไหวเอ็นไปตามสายลมส่องไฟขึ้นไปบนยอดไม้สูงเห็นดวงตาสีแดงก่ำเหมือนดังทับทิมเพลิงสะท้อนวับแวมเมื่อถูกแสงไฟมันคือลิงลมที่เกาะอยู่ตามยอดไม้ดวงตาแดงคู่นั้นลอยไปมาตามแต่ลมจะพัดยอดไม้นั้นให้ไหวเอ็นไปซึ่งไม่ต่างอะไรเลยกับผีหาผีดงที่เฝ้ามองเราอยู่ตลอดเวลาก็ล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ดึกสงัดเข้าไปทุกทีความหนาวก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆลมที่พัดโบกยอดไม้ให้ไหวเอ็นเหมือนดั่งนางไม้จะบอกเหตุหมอกก็เริ่มลงมาปกคลุมไปทั่วบริเวณทุกคนต่างก็ต้องผุดลุกผุดนั่งกันอยู่ตลอดช่วงกลางดึกนั้นนานเท่านานทุกคนก็เริ่มหลับเพราะความอ่อนล้าเมื่อความเงียบของป่าเข้ามาแทนที่เสียงของคนป่าก็เริ่มกลับมาเป็นปกติทันใดนั้นเองก็มีเสียงแปรนยาวเสียงเหมือนรถ10 ล้อบีบแตรลมอย่างไงอย่างนั้นแน่ละมันคือจ่าฝูงของมฤตยูสัตว์กินพืชทุกคนต่างก็ต้องลุกพรวดตื่นขึ้นมาพร้อมกันในอาการของคนครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่มีใครกล้าเปิดไฟทุกคนต่างอยู่ในความมืดที่มีแต่กองไฟที่เป็นแสงสว่างเท่านั้นมันแน่ละบัดนี้ใครจะกล้าหลับลงไม่นานนักก็มีเสียงลำไผ่แตกหักอู้มาเป็นระยะดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามามายังจุดที่เป็นหนองน้ำใหญ่ครู่เดียวก็มีเสียงทิ้งตัวลงน้ำดังสะเทือนเลื่อนลั่นซึ่งไม่ต่างอะไรเลยกับเอารถ10 ล้อโยนลงน้ำมันจริงอย่างที่คิดไว้ให้ตายเถอะช้างโขลงนั้นมาต้อนรับเราจริงๆทุกคนต่างก็ทำตามแผนต้นไม้ก่อนที่ทุกคนจะขยับตัวจู่ๆก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างซุ่มกริบอยู่ในความมืดของคืนเดือนดับใช่มันคือช้างที่เริ่มตีวงแคบเข้ามาเพื่อล้อมที่พักเสียงคำรามในลำคออันอวบนั้นไม่ต่างอะไรเลยกับเสือที่แผดคำรามทุกคนจึงได้กระโดดพรวดเข้ามาเกาะกลุ่มกันในบัดนั้นต่างก็รู้ได้เลยว่าเริ่มไม่ดีแล้วจึงได้รุดเดินฝ่าความมืดเพื่อไปต้นไม้นั้นให้เร็วที่สุดเมื่อมาถึงต่างก็รีบเร่งไต่ขึ้นไปบนคบไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านบนต้องแข่งกับเวลาเพราะบัดนี้เหล่าโขลงช้างป่าก็เริ่มที่จะขยับใกล้เข้ามาเต็มที
เสียงไผ่ที่หักล้มระเนระนาดบวกกับเสียงร้องก้องกังวานอันชวนขนหัวลุกทำให้ทุกคนที่กำลังไต่ขึ้นต้องขาสั่นไปตามๆกัน ทุกคนต้องไต่ขึ้นอย่างทุลักทุเลพอสมควรในหมู่คณะเรา1 คนขึ้นลำบากที่สุดเพราะรูปร่างอันอ้วนต้องมี1 คนค่อยๆดันหลังตามขึ้นมาบัดนี้ทุกคนต่างได้จุดที่พอจะปลอดภัยใครได้อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ดวงเพราะต่างก็ต้องขึ้นมาในท่ามกลางความมืดที่มีเพียงแสงจันทร์สาดส่องลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อทุกคนเริ่มรู้สึกปลอดภัยต่างก็ถามเวลากันว่าตอนนี้ดึกแค่ไหนกระผมก็ได้หยิบนาฬิกาเรือนเล็กเป็นของยี่ห้อคาซิโออันเก่าคร่ำคร่าเนื่องจากใช้มานานหลายปีเวลาตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีอยู่บนต้นไม้ก็จริงแต่ใจมันไม่เป็นสุขเลยแน่ละจะสุขได้อย่างไรกันก็ช้างล้อมอยู่อย่างนั้นส่งเสียงอื้ออึงทั่วทั้งแนวไพรชวนสยดสยองอยู่ในทุกเวลาบางตัวก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่ใต้ต้นไม้ที่เราอยู่แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะวิ่งชนบางตัวก็เดินอยู่รอบนอกส่งเสียงคำรามในลำคออยู่เป็นระยะในความตื่นเต้นก็ยังมีความน่ารักแอบแฝงอยู่เมื่อตาเหลือบไปเห็นช้าง4 ตัวแม่เดินนำหน้าและมีลูกน้อยเดินตามหลังอีก3 ตัวเรียงตามขนาดกันนานเท่านานที่อดกลั้นทนฝืนกับความกลัวและความมืดทันใดนั้นเองก็มีเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งวิ่งผ่านใต้ต้นไม้ไปอย่างรวดเร็วเสียงกระโจนแค่3 ทีแชบแชบแชบก็เงียบหายไปในพงไพรมุ่งหน้าไปทางช้างแม่ลูกอ่อนไม่กี่อึดใจก็มีเสียงแผดคำรามกึกก้องสะกดความรู้สึกของทุกคนหัวใจบัดนี้มันย้ายไปอยู่ที่ตาตุ่มเต้นแทบจะไม่เป็นจังหวะมันคือเสืออำนาจของมันสะกดป่าให้เงียบงันแม้แต่จิ้งหรีดเดรัยก็ไม่กล้าจะเปล่งเสียงเพราะอำนาจตบะของเจ้าป่าบัดนี้เวลาระทึกใจมาถึงแล้วเสือจะกินลูกช้างแม่ช้างก็ต้องปกป้องลูกของมันเช่นกันเสือก็พยายามจะกระโจนเข้าหาลูกช้างนั้นได้อาศัยหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องแม่ของมันในขณะนั้นเป็นเวลาที่ชลมุนกลหนกันพอสมควรช้างที่ได้แยกกันอยู่ในแต่ละจุดก็ได้แผดเสียงร้องกึกก้องไปทั่วบริเวณแม่ช้างที่ปกป้องลูกก็ได้แต่หันลีหันขวางไปตามทิศทางตามแต่ที่เสือจะกระโจนเข้ามากระทืบเท้าดังสนั่นไม่ต่างอะไรเลยกับแผ่นดินที่จะพลิกแยกออกจากกันหลังจากกระทืบเท้าแม่ช้างก็ได้เอางวงอันอ้วนพีไปม้วนเอากิ่งไม้ในบริเวณใกล้เคียงเหมือนคนเอามือจับไม้ไล่ทุบเสืออย่างไงอย่างนั้นเสียงก็แผดคำรามอยู่เป็นระยะพร้อมกับกระทืบเท้าสลับกับเอางวงฟาดไปมาไม่นานนักช้างตัวที่เหลือก็ได้เข้าโอบล้อมบริเวณนั้นอย่างชาญฉลาดเหมือนเหล่าทหารที่ถูกฝึกมาแล้วเป็นอย่างดีมันแน่ละเสือมันก็ต้องถอยล่าหนีไปในที่สุดเหลือไว้แต่ความตื่นเต้นที่ยังหลงเหลืออยู่ในเงามืดเหตุการณ์นั้นเพิ่งจะผ่านพ้นไปเหตุการณ์ใหม่ก็เข้ามาเมื่อช้างทั้งหมดได้หันเปลี่ยนทิศทางมุ่งหน้าตรงมายังต้นไม้สูงตระหง่านท่ามกลางความมืดซึ่งมันคือต้นที่เราอยู่นั่นเองในใจตอนนั้นคิดว่ายังไงก็ไม่มีใครรอดถ้าช้างวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันชนต้นไม้เข้าเต็มแรงก็ไม่ต่างอะไรเลยกับมะม่วงที่หล่นจากต้นถ้าหล่นลงไปจริงๆคงจะไม่ต้องนึกสภาพเละเทะแน่นอนเราก็ได้แต่คิดไปต่างๆนานอกเหนือจากความมืดก็ยังมีเสียงกระซิบคุยกันเป็นระยะเวลาก็ล่วงเลยมาถึงตี 2ช้างโขลงกลุ่มนั้นก็ยังไม่ถอยห่างยังคงเดินเยื้องย่างไปมาเหมือนจะแกล้งพวกเราเล่นเดินหักลำไผ่อ่อนหากินกันอย่างไม่สนใจเขาจะรู้ไหมว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ยืนและนั่งตัวสั่นเทาอยู่บนต้นไม้ในเวลานี้เวลาช่างเดินช้าเหลือเกิน1 ชั่วโมงนานเหมือน1 ปีบัดนี้แสงจันทร์ก็ได้ดับลับหายไปเหลือทิ้งไว้แต่ความมืดและความหนาวเหน็บขนลุกขนชันไปทั่วทุกอนู
หมอกก็เริ่มลดระดับต่ำลงมาเรื่อยๆช้างก็ไม่มีทีท่าว่าจะถอยห่างยังคงเดินหากินอย่างสบายใจกลุ่มคนบนต้นไม้ก็แทบจะเคลิ้มหลับเพราะความอ่อนล้าจากการโอบกอดต้นไม้เป็นเวลานานๆถ้าหลับก็คือตายพลัดตกลงไปให้เหล่าอสูรในความมืดเหยียบย่ำเละเทะแน่นอนพยายามสะกิดเพื่อคืนสติให้รู้ตัวกันเป็นระยะนานเท่านานที่ต้องอดทนฝืนจู่ๆก็ได้มีเสียงช้างแผดร้องดังสนั่นอยู่ไกลๆใช่ครับมันคือเสียงจ่าฝูงที่ส่งเสียงร้องเรียกสมาชิกกลับตอนนั้นหยิบนาฬิกาขึ้นมากดปุ่มพลายน้ำให้มีแสงเพื่อดูเวลาบัดนี้เป็นเวลาตี 4กว่าเราอยู่บนต้นไม้นี้มา4 ชั่วโมงเต็มหลังจากเสียงนั้นได้เงียบลงชั่วขณะสัญชาตญาณสัตว์ย่อมรู้กันเมื่อได้ยินเสียงจ่าฝูงไม่กี่อึดใจช้างตัวที่เหลือต่างก็ค่อยๆเดินกลับไปทีละตัวจนหมดสิ้นเหลือทิ้งไว้แค่เพียงมูลช้างที่กองอยู่ระเกะระกะกับป่าไผ่ที่ล้มระนาวทุกอย่างได้สงบลงไม่ต่างอะไรเลยกับฝันร้ายที่หลอกหลอนยามราตรีเหมือนดังนั่งดูสารคดีก็ไม่เชิงถึงเหตุการณ์จะสงบลงเราก็ยังไม่กล้าลงต้องรอให้แน่ใจเสียก่อนหลังจากนั้นไม่นานนักก็ได้ยินเสียงของควายป่าที่ส่งเสียงร้องอยู่ไม่ไกลนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราอุ่นใจ100%ว่าช้างไม่อยู่แล้วคนที่เดินป่าแถบนี้เป็นประจำจะเข้าใจดีว่าควายกับช้างจะไม่อยู่ด้วยกันถ้ามีควายอยู่ตรงไหนช้างก็จะไม่อยู่ตรงนั้นเหมือนช้างจะรำคาญเจ้าควายป่าอย่างนั้นแหละเอาละหมู่คณะเราก็ได้ลงไปทีละคนจนมาเหลือคนสุดท้ายที่นั่งเงียบอยู่บนคบไม้ไม่พูดไม่จานั่งตัวสั่นเทาเพราะเกิดจากอาการช็อกแขนขาอ่อนแรงไปชั่วขณะและมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าคนอื่นในระหว่างรออยู่ด้านล่าง2 คนในหมู่คณะก็ได้นำยาเส้นมาจุดสูบเพื่อจะสูบคลายความตึงเครียดบุหรี่ที่ว่านั้นเป็นยาเส้นกับใบจากบางๆในการม้วนนั้นก็ไม่ยากให้เราเอาใบจากออกมาจากหีบห่อที่ใส่รวมกันอยู่กับยาเส้นจากนั้นเราก็คลี่ใบจากออกให้เป็นแผ่นบางๆที่ไม่หักงอแล้วจึงนำยาเส้นมาใส่พอประมาณต่อไปก็ม้วนเข้าหากันคล้ายๆกับการม้วนกรวยจากใบตองม้วนเสร็จก็จุดสูบกระผมไม่สูบบุหรี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะคลายเครียดได้อย่างไรส่วนคนที่สูบก็พ่นควันไปคนละทิศคนละทางด้วยความสบายใจแสงไฟจากไม้ขีดไฟก็ถูกจุดขึ้นมาเป็นระยะเพราะบุหรี่ใบจากค่อนข้างจะดับเร็วต้องจุดอยู่บ่อยๆเอาละหลังจากหายตึงเครียดกันแล้วก็มาโฟกัสกับคนที่อยู่บนต้นไม้ต่อมันแน่ละตอนนี้ไม่กล้าลงใจตอนนี้ไม่เต็มร้อยเสียแล้วเพราะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ระทึกมาหมาดๆต่างคนก็ต่างพูดคุยกันเซ็งแซ่เพื่อจะบอกวิธีในการลงถึงจะบอกอย่างไรคนที่อยู่บนต้นไม้ก็ใจไม่กล้าอยู่ดีผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อมขึ้นให้ดูก็แล้วตัดไม้ไผ่มาเสริมให้ก็แล้วแต่ก็ยังไม่กล้าผลสุดท้ายเราใช้วิธีเสริมไม้ไผ่จากทีแรกที่มี2 อันเราตัดมาเพิ่มอีก2 อันเป็น4 อันให้คนที่อยู่ข้างล่าง1 คนซึ่งเป็นพี่ชายขึ้นไปแล้วค่อยๆประคองลงมาอย่างทุลักทุเลจบลงแล้วเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกในค่ำคืนอันน่าหวาดหวั่นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเดินสำรวจรอยที่ช้างสู้กับไอ้ลายเมื่อคืนนี้ร่องรอยบริเวณนั้นเหมือนกับเอารถไถลงไปขับเล่นมีรอยเท้าย่ำไปมาหมุนเป็นวงกลมในวงกลมนั้นก็มีรอยช้างขนาดเล็กอยู่ใต้ท้องแม่ของมันห่างออกไปก็มีรอยไอ้ลายเหยียบย่ำเต็มไปหมดเดินดูจนพอใจแล้วก็เดินกลับมายังที่พักบัดนี้แสงแดดอ่อนๆในยามเช้าเริ่มสาดแสงลอดผ่านแนวไม้ลงมา
ถึงเวลาต้องมาทำอาหารกินเอาแรงเพื่อเดินกลับอาหารเช้านี้ก็ง่ายๆหุงข้าวใส่หม้อสนามต้มมาม่าใส่หยวกกล้วยป่าการจะกินหยวกกล้วยป่าเราต้องมีวิธีการกินดังนี้ 1. ไปตัดต้นกล้วยมาลำต้นต้องมีขนาดใหญ่เพราะบัดนี้เรามีกันอยู่5 คนปอกเปลือกนอกออกเอาแต่หยวกด้านในที่เป็นสีขาวจากนั้นก็นำมาฝานเป็นแว่นบางๆแต่ยังกินไม่ได้นะครับเราต้องเอาเส้นใยออกเสียก่อนวิธีการเอาเส้นใยออกก็แสนจะง่ายดายไปหาตัดไม้มา1 อันขนาดและความยาวเท่ากับไม้ตะเกียบให้เราเอาหยวกกล้วยที่หั่นไว้แล้วใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้เติมน้ำลงไปให้เยอะพอสมควรแล้วจึงเอาไม้ที่ตัดเตรียมไว้แย่ลงไปเราใช้มือทั้ง2 ข้างประกบเข้าหากันให้ไม้ที่ใช้สำหรับปั่นอยู่ตรงกลางปั่นซ้ายขวาสลับกันไปสลับกับเอามือรูดเส้นใยที่ติดอยู่ในไม้ออกด้วยทุกคนต่างก็มีหน้าที่การทำงานต่างๆกันออกไปคนที่1ไปหาหยวกกล้วยพร้อมเอาเส้นใยออกคนที่2ไปหาตัดใบกล้วยมาทำที่ปูนั่งและวางอาหารคนที่3และ4ช่วยกันหุงข้าวและทำอาหารคนที่5ไปตัดไม้ไผ่มาทำภาชนะการตัดไม้ไผ่มาทำถ้วยกินข้าวก็มีวิธีการดังนี้ขั้นตอนที่1ไปตัดไม้ไผ่สดลำใหญ่ๆวงรอบยิ่งใหญ่ยิ่งดีขั้นตอนที่2ตัดช่วงข้อไผ่ทั้ง2 ด้านการตัดนั้นก็ให้ตัดรอบนอกของข้อไผ่ให้เลยข้อออกไปเล็กน้อยเพื่อจะได้ทำเป็นถ้วยได้ขั้นตอนที่3เอามีดเฉาะด้านในของลำไผ่ทั้ง2 ด้านซ้ายและขวาให้ลึกพอประมาณหลังจากนั้นก็เอามีดผ่าเพื่อให้เกิดเป็นช่องสำหรับใส่ข้าวกินได้ครับถ้าจะทำช้อนก็แสนจะง่ายดายเราก็เอาส่วนที่เหลือของไม้ไผ่นี่แหละนำมาทำช้อนเลือกเอาส่วนที่มีความโค้งยาวประมาณ1 คืบแล้วก็นำมาเหลาเป็นทรงของช้อนได้เลยครับทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ถึงเวลารับประทานอาหารมื้อนั้นเป็นมื้อที่อร่อยมากเพราะเกิดจากความหิวที่ตรากตรำกันอยู่เกือบครึ่งคืนเมื่อทุกคนรับประทานอาหารเสร็จสับคนที่สูบบุหรี่ก็นำบุหรี่ออกมาจุดสูบตามความเคยชินคนหนึ่งในหมู่คณะที่ตอนนี้กำลังยืนพิงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งมีสีหน้ากังวลพร้อมกับดึงควันบุหรี่ที่ฉุนกึกลากยาวเข้าไปเหมือนรถไฟวิ่งหายเข้าไปในอุโมงค์แล้วพ่นควันขาวออกมาทางด้านหน้าต่ำลงเล็กน้อยก็ได้พูดขึ้นว่าการเดินกลับเราจะมั่นใจได้แค่ไหนกันเชียวว่าจะไม่เจอเจ้าของรอยเท้าเหล่านี้ซึ่งตอนนั้นคนที่พูดขึ้นก็ได้มองทอดสายตาไปยังรอยเท้าช้างที่เหยียบย่ำระเกะระกะอยู่เกือบทั่วบริเวณกระผมได้พูดขึ้นลอยๆว่าเราต้องเดินเคาะไม้ไปด้วยเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกันแบบประชันชิดเพราะการเคาะไม้ในระหว่างการเดินในป่าเป็นการสร้างเสียงให้สัตว์ได้ยินสัตว์ที่อยู่ข้างหน้าก็จะหลบหนีเข้าป่าไปทุกคนในหมู่คณะต่างก็ยอมรับในข้อเสนอนี้หลังจากตกลงกันเรียบร้อยตอนนี้น้ำร้อนที่ต้มไว้เพื่อชงกาแฟก็เดือดขึ้นมาพอดีเราก็ใช้แก้วไม้ไผ่เป็นแก้วตัดเอาของใครของมันตามปรารถนามีทั้งกาแฟดำและกาแฟสำเร็จรูปเช้านี้ผมเลือกเป็นกาแฟสำเร็จรูปเพราะมีน้ำตาลขอเพิ่มพลังงานยามเช้าเพื่อจะเดินหน้าต่อไปข้าวก็อิ่มแล้วบุหรี่ก็สูบแล้วกาแฟก็ทานแล้วถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์พื้นที่เก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยถ้วยที่ทำมาจากไม้ไผ่ก็ต้องนำเอาไปล้างทำความสะอาดและผ่าทิ้งเพื่อป้องกันสัตว์มากินจะเกิดอันตรายได้กองไฟต้องดับให้สนิทอย่าประมาทเมื่อทุกคนเก็บของเสร็จเรียบร้อยก็รุดบ่ายหน้าเดินกันต่อในระหว่างทางเดินกลับก็ได้เคาะลำไม้ไผ่แห้งเพื่อให้มีเสียงดังไปเป็นระยะทุกคนต่างก็ต้องเดินไปอย่างระมัดระวังเดินไปก็คุยกันไปสนุกเฮฮาตามประสาคนไพรใจก็ชื้นขึ้นมากันพอสมควร
แต่ทุกครั้งที่รำลึกนึกถึงเหตุการณ์ของเมื่อคืนที่เหล่าหมู่คณะทั้ง5 คนได้ประสบพบเจอก็ทำให้ใจต้องพรั่นพรึงขึ้นมาอีกเหมือนกันถ้าเราเจอตอนเดินกลับจะทำอย่างไรในเส้นทางที่เราเดินนั้นยากนักที่จะหลบได้เพราะเป็นทางด่านแคบๆและรกมากพอสมควรสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และกอไผ่ที่ขึ้นอยู่หนาแน่นถนัดซ้ายมือจะเป็นเนินสูงกึ่งภูเขาหินมีหญ้าบางๆสลับกับต้นเฟิร์นขึ้นอยู่บ้างส่วนทางด้านขวามือจะเป็นหุบเหวลึกลงไปบวกกับมีป่าไผ่และเตยป่าขึ้นอยู่พอประมาณไม่หนาแน่นมากนักถ้าเจอเจ้าวัยร้ายสัตว์ใหญ่กินพืชแบบประชันชิดจะหลบอย่างไรทันมีคนหนึ่งในหมู่คณะซึ่งตอนนี้กำลังดึงมีดทรงอีเน็บใบเก่าคร่ำคร่ามีสนิมเกาะแดงทั้งใบออกมาจากฝักและถือกุมไว้ในมือสลับกับฟันปลายไผ่ที่โน้มลงมาเพื่อเปิดทางให้เดินสะดวกขึ้นได้พูดขึ้นว่าถ้าขึ้นทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นเนินที่ชันเราจะเสียเปรียบได้ถ้าเราไม่ไวพอและถ้าลงทางด้านขวาก็จะลงง่ายและรวดเร็วแต่ช้างก็เร็วด้วยเหมือนกันแต่อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าขึ้นทางด้านซ้ายเอาละรอให้ถึงเวลานั้นก่อนค่อยว่ากันกระผมได้พูดขึ้นมาลอยๆเราก็เดินกันต่อไปตามปกติเสียงพูดคุยกันในตอนนี้ได้เงียบหายไปเสียงเคาะไม้ก็เงียบไปเปลี่ยนจากการเคาะไม้มาเป็นการฟังเสียงเบื้องหน้าแทนตาต้องมองออกไปให้ไกลเพื่อดูพุ่มไม้ที่สั่นไหวหูต้องฟังให้ดีถ้ามีช้างอยู่เบื้องหน้าจะต้องมีเสียงหักลำไผ่แตกดังลั่นแน่นอนตอนนี้ก็สายเต็มทีอากาศก็เริ่มอบอ้าวขึ้นมาเรื่อยๆอยู่บนภูเขาสูงก็จริงแต่ไร้วี่แววของสายลมที่จะพัดมาคงจะเป็นเพราะป่าที่มีความทึบลมอาจจะพัดเข้ามาไม่ถึงเดินมาถึงช่องแคบตอนหนึ่งเป็นทางลาดชันเล็กๆต้นไม้สูงใหญ่คละกับกอไผ่ที่ขึ้นแซมอยู่ห่างๆพื้นด้านล่างโล่งเตียนมาถึงจุดนี้ก็มีลมพัดมาบ้างแล้วสายลมพัดมาหวีดหวิวกระทบลำไม้ไผ่เอ็นอ่อนไปมาขณะนี้จับฟังเสียงได้ยากพอสมควรแทบจะแยกไม่ออกว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรเพราะในขณะนี้ลมเริ่มพัดแรงขึ้นมาเรื่อยๆจุดนี้คงจะเป็นช่องลมพอดีแต่ถึงอย่างไรเราก็เร่งรุดหน้าเดินกันต่อไปเรื่อยๆสลับกับฟังเสียงและสอดส่องสายตาไปด้วยอย่างไม่ประมาททันใดนั้นเองจักษุสายตาก็เหลือบไปเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างมากนักผิวท่อนล่างมีสีดำคล้ำท่อนบนลำตัวเต็มไปด้วยฝุ่นจากดินที่ปลิวว่อนอยู่ในขณะนี้หูใหญ่เท่ากระด้งฟัดข้าวตัวใหญ่มหึมาไม่ต่างอะไรเลยกับยักษ์เฝ้าผืนป่าซึ่งตอนนี้ยืนอยู่กับที่ใช้งวงอันยาวใหญ่ตวัดดินขึ้นบนหลังคล้ายกับไล่แมลงบัดนี้ทุกคนก็ตะลึงงันเหมือนหัวใจแทบจะหยุดเต้นไปชั่วขณะไม่มีเสียงใครเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เลยเหมือนจะถูกผีหาผีดงมาบีบคอเอาไว้ก็ไม่ปานใช่มันคือช้างสีดอไม่มีงาซึ่งบัดนี้มันกำลังยืนอยู่หลังกอไผ่กอหนึ่งที่เห็นได้อย่างถนัดผ่านจักษุสายตาของทุกคนเมื่อสังเกตดูบริเวณรอบๆซึ่งบัดนี้กอไผ่ทุกกอก็แทบจะหักโค่นล้มลงมาทั้งหมดเพราะเจ้าโขลงช้างพวกนี้ที่หากินอยู่บริเวณนี้บัดนี้ทุกคนก็ได้แต่ยืนชะงักนิ่งอยู่กับที่ทำอะไรไม่ถูกเหมือนถูกมนต์สะกดณจังงังให้เป็นอัมพาตไปณบัดดลมีคนหนึ่งอยู่หลังสุดได้สะบดคำหนึ่งออกมาให้ตายเถอะมีกี่ตัวหรือนี่ไม่กี่วินาทีต่อมาทุกคนก็เริ่มได้สติเริ่มหาที่หลบกันเจ้าละวันไปได้กอไผ่กอหนึ่งอยู่ทางด้านหลังเยื้องทางด้านซ้ายมือออกไปเล็กน้อยเพื่อใช้เป็นสถานที่หลบชั่วคราวก่อนที่เราอยู่ตอนนี้เป็นเนินเขาเตี้ยๆสูงกว่าโขลงช้างเล็กน้อยเหมือนสิ่งมาดลใจจะว่าเคราะห์ร้ายก็ไม่ผิดจู่ๆลมก็พัดมาจากบนลงต่ำมันแน่ละบัดนี้เราอยู่เหนือลมแล้วแค่อึดใจเดียวเท่านั้นช้างที่หลบอยู่ก็ตื่นรู้ขึ้นมาทันทีซึ่งตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับแผ่นดินจะถล่มเสียงกอไผ่ล้มคลื่นเสียงร้องก้องป่าเหมือนหวีดจากอเวจีตอนนี้เห็นชัดเลยคือมี3 ตัวที่ออกมาก่อนตัวสีดำใหญ่เป็นช้างสีดอเอเชีย
ที่ตอนนี้กำลังเดินหันซ้ายหันขวาชนกอไผ่แหลกลานแต่เหมือนมีหนึ่งตัวที่จะตกมันไม่แปลกเลยทำไมมันดุเดือดได้ขนาดนี้เพราะเราเหลือบไปเห็นลูกช้างหนึ่งตัวยืนอยู่ข้างแม่ของมันที่ยืนอยู่หลังสุดคาดการว่าเพิ่งจะคลอดได้ไม่นานและมีอีก2 ตัวยืนคุมเชิงอยู่ด้านหน้าช้างที่มีลูกอ่อนจะหวงลูกและดุมากตอนนี้เราอยู่ไม่ห่างมากนักถ้ายังยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปไม่รอดกันแน่นอน1 คนในหมู่คณะรีบพูดขึ้นมาทันทีรีบมองหาที่หลบใหม่ตัดสินใจตรงกันคือเดินขึ้นข้างบนให้สูงขึ้นไปอีกยังพอมีพื้นที่ให้เดินขึ้นไปต่อได้ลงไปด้านล่างก็มีเพียงแต่ตายเท่านั้นจะแน่ใจได้อย่างไรว่ามันมีอยู่แค่นั้นนอกเหนือจากที่เรามองเห็นมันจะไม่มีอีกแล้วตอนนี้ทุกคนก็เริ่มจะขยับตัวเพื่อเดินขึ้นให้เงียบและเบาที่สุดแต่พับพาเถอะถึงจะเงียบแค่ไหนก็ไม่เก่งเท่าเจ้ายักษ์ใหญ่ได้เลยบัดนี้มันหันมาเจอเข้าจังๆพอดีมันยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งเหมือนจะพิจารณาอะไรบางอย่างแต่อึดใจนั้นเองมันก็ได้วิ่งชาร์จเข้ามาเหมือนทำท่าจะขู่เพื่อปกป้องลูกน้อยแต่ไม่ถึงกับหมายเอาชีวิตตอนนี้เองมองเห็นได้ถนัดถนีตัวมันใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยเจอมาเป็นช้างตัวผู้แต่ไร้ซึ่งงาทุกคนก็ได้แต่จ้ำอ้าวและหันดูข้างหลังเป็นระยะแต่ผมเองได้เดินแยกออกไปอีกทางคงจะเป็นคราวซวยเพราะบัดนี้ได้พลัดหลงกับทุกคนตอนนั้นก็เป็นช่วงตะวันใกล้ชิงพลบแสงเริ่มจะเลือนลางหายไปความมืดเริ่มมาเยือนการหลงป่าครั้งนี้ใจไม่ค่อยจะหวั่นไหวมากนักเพราะเคยผ่านการเดินป่ามาหลายปีจะเรียกว่าหลงป่าก็ไม่ถูกต้องบอกว่าไปอีกทางและกลับอีกทางเมื่อรู้ตัวชัดว่าตนเองหลงป่าก็ใบหน้าลงหาร่องน้ำเพื่อจะเดินตามร่องน้ำออกไปหาหมู่บ้านใช้เวลาก็ไม่น่าจะเกิน3 วันคงจะเดินออกจากป่าได้ถ้าเราเจอร่องน้ำสายหลักที่เรียกว่าห้วยแห้งรับรองเราเจอทางออกแต่ร่องน้ำนั้นอยู่ไหนอันนี้สิคือปัญหาเดินลงหุบมาสักพักหนึ่งก็มาเจอร่องเป็นร่องเล็กๆมีหญ้าขึ้นหนาแน่นแต่ไม่มีน้ำคงจะเป็นแค่ทางน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเจอร่องแค่นี้ก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วในใจคิดว่าเราก็อาศัยเดินตามร่องนี้แหละลงไปมีทางน้ำลงได้ยังไงมันก็ต้องมีน้ำตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาปล่อยๆจะซวยอะไรซ้ำซ้อนขนาดนี้ผมก็ตัดสินใจเร่งเดินไปอีกพักใหญ่ก็ไปเจอหน้าผาใหญ่เห็นว่ามีโพรงถ้ำน้อยใหญ่รอบๆนั้นมีต้นกล้วยป่าขึ้นอยู่หนาแน่นและป่ารกชัดบวกกับต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นเยอะพอสมควรถึงตอนนี้ก็เริ่มมืดเต็มทีหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูขณะนี้เวลา 19:35 นาทีตัดสินใจไม่เสี่ยงที่จะเดินต่อหาที่นอนพักเอาแรงค่อยว่ากันใหม่ในรุ่งสางตัดสินใจเดินเข้าไปทางหน้าผาใหญ่ตอนนี้เองเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นชะง่อนผาที่เป็นเพิงหินด้านบนต้องปีนป่ายขึ้นไปเล็กน้อยเหมือนเป็นหลังคากันฝนกันแดดได้และความกว้างนอนได้1 คนพอดีถัดจากเพิงหินผามาเล็กน้อยจะเป็นถ้ำทางเข้าไม่ใหญ่มากนักตอนนั้นก็ได้แค่ยืนเอาไฟส่องดูจากด้านนอกเท่านั้นไม่กล้าเข้าไปเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าอะไรจะอยู่ในถ้ำบ้างที่พักก็มีแล้วในค่ำคืนนี้ต่อไปก็คือการหาฟืนมาก่อไฟเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นจากพงไพรตอนนี้ก็มีสายฝนเริ่มโปรยลงมาฟ้าก็แลบแปรปราบสายฟ้าฟาดสว่างจ้าทั่วท้องฟ้าในท่ามกลางความมืดเสียงฟ้าคำรามดังสนั่นเหมือนฟ้าพิโรธฟืนในค่ำคืนนี้ก็หายากมากเพราะเป็นป่าที่รกชัดมองหาไม่ค่อยเห็นต้องเดินห่างออกไปไกลพอสมควรตอนนี้เรื่องที่น่าทุกข์ใจกว่าการหลงป่าก็คือน้ำเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในบริเวณนั้นมีต้นกล้วยอยู่มากมายผมใช้มีดฟันต้นกล้วยขนาดใหญ่ให้ขาดสะบั้น
สูงห่างจากพื้นดินประมาณ7 นิ้วแล้วใช้มีดขวานให้เป็นรูตรงกลางใหญ่พอสมควรทำแบบนี้ไว้2 ต้นเพื่อจะหาน้ำดื่มในตอนเช้าคืนนั้นผมได้นอนพักที่เพิงผาห่างจากถ้ำประมาณ10 เมตรแล้วก็ก่อไฟไว้ตรงปากทางเข้าถ้ำพอดีเพื่อระวังสัตว์ที่จะออกมาจากในถ้ำด้วยแถวนี้มีเยอะมากครับเพราะมีต้นผึ้งอยู่หลายต้นคืนนั้นต้องนอนกลางดินเพื่ออาศัยความอุ่นจากพื้นดินตอนนี้ฝนก็เทลงมาเหมือนฟ้าจะรั่วความหนาวเย็นก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกยิ่งดึกยิ่งวังเวงชวนให้ใจวิวอยู่เป็นระยะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็มีเพียงสายฟ้าที่แลบเปลี่ยอยู่เป็นเพื่อนยิ่งดึกสงัดความหนาวเย็นก็เข้ามาแทนที่เสียงหมาในหมาจิ้งจอกก็เห่าหอนมาเป็นระลอกเสียงช้างหักลำไผ่ก็ห่างจากที่อยู่ไม่มากนักในค่ำคืนอันเงียบงันนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหมีและงูพิษเมื่อมีสายลมพัดมากองไฟที่ก่อไว้ก็ลุกโชนขึ้นแลบเลียขึ้นเป็นครั้งคราวนานเท่าไหร่ไม่รู้ที่นอนคิดคำนึงถึงแผนการเดินทางต่อในรุ่งเช้ารู้ตัวอีกทีก็สะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาเพราะพลอยหลับไปจู่ๆก็มีเสียงเหมือนมีอะไรเดินขึ้นมาเสียงเดินหยุดบางครั้งก็เดินตรงบางครั้งก็เดินอ้อมโขดหินบางครั้งก็มีเสียงปีนป่ายขึ้นมามีเสียงหินหล่นลงเป็นระยะจากจุดที่มีเสียงเดินนั้นผมเองก็ได้แค่หรี่ตามองฝ่าไปในท่ามกลางความมืดสลัวนั้นเสียงก็เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆใจก็เต้นแทบจะหลุดกระเด็นออกมาจากนอกหน้าอกบางครั้งก็เหมือนจะเข้ามาแต่บางครั้งก็เดินถอยออกไปกล้ากลัวมันยิ่งทำให้ผมต้องสงสัยมากขึ้นความอยากรู้บวกกับความกลัวที่มีอยู่ก่อนแล้วจึงตัดสินใจหยิบไฟฉายยี่ห้อฟินิกซ์รุ่น SM70R ไฟฉายที่มีแสงสว่างจ้าคงทนเหมาะแก่การเดินป่าหยิบขึ้นมาถือไว้ในมือแล้วค่อยพยุงตัวยืนขึ้นอย่างแช่มช้าจากนั้นก็เดินย่องออกไปเล็กน้อยตัดสินใจเปิดไฟโดยเร็วจากแสงไฟที่ส่องปราดไปพบเข้าพอดีจักษุรับภาพผ่านสายตาก็ได้เบิกโผล่ขึ้นมาโดยฉับพลันตัวดำสีเหมือนถ่านขนยาวยืน4 เท้าขาหลังทั้ง2 ข้างเหยียบหินใหญ่ก้อนหนึ่งที่อยู่ต่ำลงไปขาหน้าอีก2 ข้างเหยียบหินก้อนที่อยู่ด้านบนทำท่าเหมือนจะขึ้นมาทางปากถ้ำด้วยแสงไฟอันสว่างจ้านั้นทำให้มันตกใจหยุดชะงักลงไปชั่วขณะหนึ่งมันคือหมีซึ่งตอนนั้นเห็นตัวได้ถนัดขนาดตัวมันใหญ่มากด้วยความตกใจตอนนี้ผมแทบจะคิดอะไรไม่ออกได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่กี่อึดใจเจ้ามียักษ์ตัวนั้นก็หันหลังกลับอย่างรวดเร็ววิ่งลงไปในป่าด้านล่างเสียงไม้ลั่นโครมครามแตกอู้ไปเป็นทางตอนนี้เองเริ่มได้สติขึ้นมาในใจบอกกับตนเองว่าไม่เคยพบหมีจังๆแบบนี้มาก่อนถ้าเกิดมันวิ่งสวนไฟเข้ามาไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างเมื่อเดินกลับมาที่นอนใต้เพิงผาก็รีบเร่งสุมไฟให้กองใหญ่ขึ้นอีกหาไม้ฟืนที่มีขนาดใหญ่เพื่อจะได้อยู่ถึงสว่างจะได้ไม่ต้องคอยลุกขึ้นมาใส่ฟืนหยิบนาฬิกาออกมาดูอีกครั้งตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าจึงตัดสินใจพักผ่อนเพื่อเก็บแรงไว้เดินต่อพรุ่งนี้จากนั้นก็หลับไปรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนที่ได้ยินเสียงนกเงือกฝูงใหญ่บินผ่านหัวไปตอนนั้นก็ยังไม่สว่างมากนักพอจะเริ่มมองเห็นต้นไม้รำไรสิ่งแรกที่ต้องคิดคือน้ำดื่มเพราะเมื่อคืนผมได้ตัดต้นกล้วยไว้2 ต้นและเจาะรูให้น้ำออกเพื่อจะมีไว้ดื่มในตอนเช้าแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้น้ำไม่มีเลยยังคงสภาพเดิมแบบไหนก็แบบนั้นเพราะบริเวณนั้นมีแต่หินและภูเขาต้นกล้วยจะไปดูดน้ำมาจากที่ไหนความคิดนี้มันได้ผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติทีนี้ก็แย่ละน้ำไม่มียังไงวันนี้เราก็ต้องหาน้ำให้เจอส่วนอาหารค่อยเก็บผลไม้กินเอาผมจึงตัดสินใจเดินออกมาทันทีเพื่อทำเวลาเดินมาได้ประมาณ20 นาทีก็มาเจอต้นมะเดื่อป่าลูกใหญ่เท่ากำปั้น
ที่มีผลสุกสีแดงร่วงหล่นอยู่เต็มพื้นจึงได้หยิบขึ้นมากินเพื่อประทังชีวิตก่อนรสชาติก็ไม่อร่อยแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ตายไม่ห่างจากต้นมะเดื่อป่าก็คือต้นมหาดตอนนี้ก็มีผลร่วงอยู่มากมายเช่นกันมหาดต้นนี้มีผลใหญ่มากใหญ่กว่ากำปั้นรสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยเลยทีเดียวเอาละอาหารประทังชีวิตเช้านี้พอแค่นี้ก่อนรีบเร่งเดินหาน้ำต่อเดินออกไปจากจุดที่เจอต้นมะเดื่อและต้นมหาดประมาณ2 ชั่วโมงก็ไปเจอเข้ากับต้นผึ้งใหญ่โดยบังเอิญต้นผึ้งต้นนี้ผมจำได้เคยเดินผ่านเมื่อครั้งที่เคยเข้ามาสำรวจป่าเมื่อเดือนที่แล้วมาถึงจุดนี้แล้วยังไงก็หาทางออกเจอจิตใจตอนนั้นก็เบิกบานขึ้นมาทันทีรีบเร่งรุดเดินแกะรอยกลับทางเดิมที่เคยเดินครั้งก่อนใช้เวลาเดินอีกประมาณ3 ชั่วโมงก็กลับมาถึงที่พักด้วยเนื้อตัวที่มีแต่ร่องรอยหนามข่วนเต็มไปหมดนาทีแรกที่กลับมาถึงก็เห็นหมู่คณะเฝ้ารออยู่ก่อนแล้วเขากลับมาถึงตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นๆทุกคนต่างก็ดีใจหมู่คณะกำลังจะเดินออกตามหาผมพอดีแต่ผมกลับมาก่อนถือว่าเป็นความโชคดีของทั้งสองฝ่ายทั้งตัวผมเองและหมู่คณะทุกอย่างจบลงแล้วปลอดภัยทุกคนครับผมถ้าใครอยากจะเจอถ้ำที่ผมกล่าวถึงในช่วงหลงป่าก็ให้ดูในคลิปถ้ำแคบครับผมขอบคุณครับที่รับฟังประสบการณ์ของผมยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะจะทยอยเขียนและทำคลิปเสียงออกมาให้ทุกท่านได้รับฟังเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ